The last breath of summer is blowing down our necks. เคยมีคนพูดว่าการที่เราจะหนีจากความวุ่นวายในเมืองเพื่อหาที่สงบผู้คนไม่ค่อยเยอะเพื่อเป็นการพักผ่อนนั้นตัวเราต้องตั้งใจมากๆลองตัดขาดจากโลกภายนอกดูบ้างถึงจะเป็นเวลาไม่นานก็ตามการพักผ่อนกับการสังสรรค์เนี่ยหลายๆคนยังแยกออกจากกันไม่ได้บางคนบอกว่าการสังสรรค์คือการพักผ่อนก็แล้วแต่ใครจะคิดใครจะทำเอานะครับส่วนผมนี่คือการพักผ่อนจริงๆเลยครับการเดินทางเพื่อการพักผ่อนของผมเนี่ยเริ่มขึ้นอีกครั้งในวันจันทร์ที่ผ่านมานี้ครั้งนี้ผมเดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักแต่จริงๆแล้วก็ไม่เคยไกลอยู่แล้วเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดสระบุรีนะครับที่ตำบลชะอมสวนลุงไก่ตอนนี้น้ำกำลังน่าเล่นมากๆไม่แรงจนเกินไปและที่สำคัญเนี่ยใสมากๆด้วยธรรมชาติที่นี่เป็นป่าเขาที่มีความเจริญเข้าถึงแล้วไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับเดือนหนึ่งแล้วสินะที่เราไม่ได้ออกมาพักผ่อนแบบนี้ล่าสุดก็น้ำตกตายายจังหวัดนครนายกผมเดินทางมาถึงที่นี่ในช่วงบ่ายๆหลังจากนั้นกิจกรรมก็เริ่มขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับKisses and words together because I'm your silent patient. Yes, and I'm your silent patient. I've been waiting so long. To the wind
ขอหมายศาลนะครับขอหมายศาลเพื่อจะค้นบ้านนะครับนะโดยไม่ได้บอกศาลว่าเป็นบ้านต้องไปอธิบายให้ได้ว่าเกี่ยวข้องเว็บพนันเกี่ยวหรือเปล่าเส้นเงินมันเกี่ยวหรือเปล่านะครับนะแต่นี้ผมว่ามองว่าอย่างนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็ไม่เกินเรื่องก็มีญาติผมแต่ถามว่าคุณไม่บอกศาลเนี่ยว่าคนบ้านผมใครก็รู้ว่าเป็นบ้านผมชุดทำงานผมเป็นบ้านผมไม่มีใครรู้ว่าเป็นบ้านผมอยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็เป็นการดิสเครดิตนะครับนะการทำให้ผมเสียชื่อแต่ไม่เป็นไรก็ไม่ได้บั่นทอนการทำงานนะครับเพราะผมมาทำงานอยู่แล้วปกติวันนี้ก็ออกมาทำงานปกติถามว่ามีการไปทำกิจกรรมที่บ้านหลังดังกล่าวโดยชุดสืบสวนไม่ทราบมาก่อนนะครับว่าจะมีชาดับสูงไปเข้าใส่ที่นั่นนะครับวันนี้ยืนยันนะฮะแล้วก็ในการตรวจค้นเมื่อเช้านะครับหลังจากที่สามารถทำการตรวจค้นได้เนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่ ตั้ง2 ไม้ตั้ง3 ไม้หรือตั้ง4 ไม้อะไรทำนองนั้นผมคิดว่ามันมีอิทธิพลภายนอกที่เข้ามาครอบงำนายกไหมคิดไหมคิดใช่ไหมส่วนสอบสวนการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมนะถ้าเมื่อไม่ผลงานไม่ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ชัดจะบอกว่าคนนี้จะมีความสามารถในการสืบสวนสอบสวนป้องกันปราบปรามอาชญากรรมเรื่องคนนี้เราไม่มาพูดแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ อากาศในช่วงเช้าเนี่ยสดชื่นมากๆหายใจได้เต็มปอดสุดๆเลยนะครับเสียงน้ำไหลมีให้ได้ยินตลอดเวลานะครับนี่คือแหล่งธรรมชาติจริงๆไม่ได้ปรุงแต่งแต่อย่างใดการออกมาแคมป์ในช่วงฤดูฝนเนี่ยผมชอบแบบนี้ที่สุดเลยแต่คนที่กางเต็นท์กับพื้นเนี่ยอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ใครที่ได้ลองมานอนหรือว่าออกแคมป์ด้วยแคมเปอร์จะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าสบายปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วไม่เหนื่อยนะครับเผื่อใครที่ชอบแล้วก็อยากจะทำแคมเปอร์ก็ลองศึกษาดูได้เลยนะครับน้ำที่สวนลุงไก่เนี่ยน่าเล่นมากๆใครที่มาแล้วไม่ลงเล่นน้ำเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงนะครับแต่ค่าเข้าพักเนี่ยจะแอบแรงอยู่เหมือนกันนะครับค่าหัว200ค่าไฟอีก200สำหรับรถแคมเปอร์นะถือว่าเปิดตัวมาแรงอยู่เหมือนกันนะครับถ้ามา3คนก็800 บาทผมว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ
ในช่วงสายๆของวันอังคารนะครับผมก็เดินทางกลับเพื่อไปทำงานต่อวันพักผ่อนของเราที่แสนจะสบายเนี่ยมักจะสั้นแล้วก็เร็วมากๆไม่เป็นไรครับใกล้ๆแค่นี้เองคิดถึงเมื่อไหร่ก็มาหาใหม่แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับเมื่อเราคิดอะไรได้แล้วเนี่ยต้องลงมือทำทันทีและความสุขจะอยู่กับเราตลอดไปนะครับ